สวัสดีค่ะ เราจะพูดถึงการออกเสียงตัว ed ที่อยู่ท้ายคำกริยาที่เติม ed กันนะคะ การออกเสียงตัว ed ที่อยู่ท้ายคำกริยาที่เติม ed นั้นจะมีอยู่3แบบด้วยกันนะคะ แบบที่1อันนี้ง่ายสุดก็คือคำกริยาที่ลงท้ายด้วยเสียง t หรือ d เนี่ยตัว ed นั้นจะออกเป็นเสียง it ไปเลย เช่น want wanted include included guide guided สำหรับแบบที่2นะคะจะเป็นคำที่ลงท้ายด้วยเสียงดังต่อไปนี้นะคะ p k f s ch แล้วก็ sh ซึ่งคำที่ลงท้ายด้วยเสียงเมื่อกี้นะคะจะทำให้ตัว ed ออกเสียงเป็นตัว t เช่น hope hoped book คำว่า book ที่เป็นกริยาไม่ได้แปลว่าหนังสือนะคะจะแปลว่าจองค่ะเช่นจองตั๋วเครื่องบินจองห้องพักอะไรอย่างนี้นะคะฉะนั้นเวลาที่มันเติม ed มันจะออกเสียงเป็น booked laugh คำนี้ลงท้ายด้วยตัว gh ก็จริงแต่ว่าเสียงนะคะเอาเสียงของมันเสียงมันเป็นเสียง f laugh ฉะนั้นเวลาเติม ed จะเป็น laughed mess messed watch watched brush brushed ส่วนในแบบที่3เป็นคำที่ลงท้ายด้วยเสียงอื่นๆนอกเหนือจากแบบที่1กับแบบที่2ที่บอกมาเมื่อกี้จะทำให้ตัว ed นั้นออกเสียงเป็นตัว d เลยค่ะเช่น play played try tried bribe bribed wag wagged roll rolled snore snored amaze คำนี้นะคะเป็นเสียง z หรือเสียง z นะคะไม่ใช่เสียง s ฉะนั้นเนี่ยตัว ed จะออกเสียงเป็นตัว d ไม่ใช่ตัว t เหมือนแบบที่2นะคะ amaze amazed จริงๆแล้วมันจะมีคำกริยาที่เติม ed แต่ทำหน้าที่เป็น adjective หรือเป็นคำคุณศัพท์นะคะซึ่งจะทำให้การออกเสียงตัว ed เนี่ยแตกต่างออกไปเดี๋ยวเราจะเอาไว้คุยกันในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ